เขาบอกว่าแม่ทำใจนะว่าน้องนุ่นไม่รู้ยังไง50-50จากกรณีโพสต์จาก Facebook ตามหาคนหายขออนุญาตใช้พื้นที่สื่อโซเชียลในการตามหาเพื่อนตอนนี้ติดต่อเพื่อนไม่ได้มากว่า24ชั่วโมงแล้วเนื่องจากวันเสาร์ที่17กุมภาพันธ์ได้มีการนัดกินเลี้ยงวันเกิดแฟนเพื่อนที่ร้านย่านถนนเลียบด่วนรามอินทราหลังจากร้านปิดตี 1ก็แยกย้ายกันกลับบ้านซึ่งเพื่อนกับแฟนจะต้องขับรถกลับบ้านที่นนทบุรีและระหว่างขับรถกลับบ้านมีเรื่องทะเลาะกันและเพื่อนก็ได้ลงจากรถซึ่งเป็นซอยที่ใกล้จะถึงบ้านตั้งแต่วันอาทิตย์ที่18กุมภาพันธ์ช่วงเวลาประมาณตี 3กังวลว่าจะเกิดอันตรายกับเพื่อนเพราะเวลาค่อนข้างดึกและเป็นกลางคืนซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถติดต่อได้เลยโดยปกติแล้วเพื่อนจะออนไลน์อยู่ในโซเชียลตลอดหากมีใครพบเห็นช่วยแจ้งหน่อยขณะนี้แฟนของเพื่อนได้แจ้งความแล้วล่าสุดครับผู้ชมครับที่สภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนางสาวเพ็ญแม่ผู้สูญหายได้เดินทางมาให้การเพิ่มเติมหลังจากที่นายสิริชัยอายุ33ปีซึ่งเป็นลูกเขยเข้ามาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าลูกสาวของตัวเองหายตัวไปบริเวณถนนเลียบคลองประปาอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีซึ่งมาสถานีตำรวจเพื่อแจ้งความว่าเมื่อวันที่18กุมภาพันธ์เวลาประมาณตี 3นางสาวชลดาได้นั่งรถมาด้วยกันตามเวลาที่เกิดเหตุและได้เกิดทะเลาะกันและได้ลงจากรถไปโดยไม่สามารถติดต่อได้โดยผู้แจ้งไม่สามารถติดต่อนางสาวชลดาได้จึงเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับนางสาวชลดาจึงมาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนไว้เป็นหลักฐานเพื่อจะได้ดำเนินการติดต่อศูนย์โทรศัพท์ต่อไปตามที่รถก็ยังทันทำไมถึงไม่ขับรถตามแท็กซี่ในเมื่อรถตัวเองก็สะดวกอยู่แล้วเนี่ยค่ะที่เขาพูดหนูสงสัยแล้วเรามั่นใจแล้วลูกสาวหายเนี่ยหนูมั่นใจค่ะว่าหายแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าเมื่อคืนคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าแม่ทำใจนะว่าน้องนุ่นไม่รู้ยังไง50-50เพราะว่าผมจับ GPS เจออยู่ที่เนี่ยที่ค่ะฉะเชิงเทราใช่ค่ะที่ฉะเชิงเทราเขาบอกว่าถ้าเขาพรุ่งนี้ผมจะไปตามหาเขาอีกทีหนึ่งไอ้ที่ว่า GPS เนี่ยหนูก็ไม่มั่นใจหรอกนะว่าเพราะว่าเขาใช้โทรศัพท์มันสามารถจับหากันได้แล้วเขาหายไประหว่างนั้นทำไมเขาไม่ได้ติดต่อญาติพี่น้องเพื่อนที่สนิทอะไรเงี้ยพอมารู้อีกทีตอน6 โมงแม่รู้อีกทีตอน4 ทุ่มไปแล้วของอีกวันหนึ่งใช่ไหมเพราะเมื่อคืนเนี่ยค่ะเพราะอีกวันหนึ่งใช่ก็เลยสงสัยตรงเนี้ยทำไมช้าก่อนหน้านั้นเนี่ยลูกเขยกับลูกเราเคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันไหมย้อนกลับไปสักปีหนึ่งอย่างเงี้ยปีหนึ่งไอ้ความว่า1 ปีเนี่ยหนูไม่แน่ใจแต่เพื่อนเพื่อนของลูกเพื่อนสนิทของเขาใช่เพื่อนของลูกสาวเขาบอกว่าเคยมีทะเลาะกันถึงขนาดบิดคอเอาตีนเหยียบหน้าลูกเป็น10 ครั้งทำไมลูกเขยเป็นคนอารมณ์ร้ายหรือรุนแรงที่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ตอนนั้นนี่คือเขาไม่ได้เมานะเขาบอกเพื่อนเขาบอกว่าไม่ได้เมาว่าเพื่อนอยู่ในเหตุการณ์เลยที่เขาพูดได้ต่อมานายสิริชัยสามีของนางสาวชลดาหรือน้องนุ่นได้อุ้มลูกเดินทางเข้าพบพันตำรวจโทอินทนพลอินทระเรืองสอนสารวัตรสอบสวนสภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเจ้าของคดีพร้อมนางสาวเพ็ญแม่ของน้องนุ่นและครอบครัวโดยทางฝ่ายแม่น้องนุ่นต้องการให้ลูกเขยไปชี้จุดที่รถวิ่งและจุดที่น้องนุ่นหนีลงจากรถไปขึ้นรถแท็กซี่ก่อนจะหายตัวไปบริเวณถนนเลียบคลองประปาเพราะแม่มีความสงสัยเกี่ยวกับคำบอกเล่ากรณีดังกล่าวของลูกเขยหลายจุดทั้งนี้จากการสอบสวนพันตำรวจโทณัฐนพลอินทระเรืองสอนสารวัตรสอบสวนสภ.ปากเกร็ดกล่าวว่าจากการสอบสวนปากคำสามีให้การว่าภรรยาเคยไปทำงานที่ปอยเปตและทาง GPS จับได้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นชายแดนปอยเปตจุดสุดท้ายของ GPS จึงได้ประสานเช็คไปที่ตม.แถวปอยเปตมีรูปออกไปที่ปอยเปตเมื่อวันที่13กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่วนจุดเกิดเหตุเป็นทางเข้าหมู่บ้านลูกกอล์ฟถนนบอนสตรีทเมืองทองธานีด้านนางสาวเพ็ญแม่ของน้องนุ่นกล่าวว่าตนไม่ได้อยู่กับลูกแค่ตอนที่ลูกเรียนอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่ตนมีหน้าที่เอาลูกมาอยู่กับตนตอนที่ลูกปิดเทอมจะอยู่คู่กับน้องชาย
เขาไม่ได้เป็นคนขี้น้อยใจ เพราะว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันกับน้องนุ่นจะเป็นคนที่มีเหตุผล มีอะไรก็จะพูดกับแม่ตลอด เพราะตนเคยบอกลูกไว้ว่ามีอะไรให้บอกตนได้เลย อย่าคิดว่าเป็นแม่คนอื่น เพราะแม่จะเป็นคนให้หมดเลย แม่ใช่ครับ พ่อแม่เพื่อนผิดถูกยังไง แม่จะบอกน้องนุ่นเอง ตอนนี้ตนรู้สึกเป็นห่วงลูกมาก และตั้งแต่ลูกมีครอบครัวตนก็ไม่ได้เข้าไปยุ่ง ตนก็ได้เห็นแต่ลูกโพสต์ข้อความรูปภาพต่างๆ ตนเห็นว่าเขามีความสุขแล้ว แต่ตนก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับลูกของตน ตนอยากจะบอกน้องนุ่นว่าติดต่อแม่มาหน่อย ว่าอยู่ที่ไหน ถ้าไม่อยากให้ใครรู้ว่าอยู่ไหนก็ติดต่อแม่มาก็ได้ เป็นห่วงมากอะเพราะว่าเราตั้งแต่เขามีครอบครัวหนูก็ไม่เข้าไปยุ่งกับเขา ก็โพสต์รูปต่างๆก็เห็นอยู่ว่าเขามีความสุขอยู่แล้วหนูว่าไม่รู้จะทำให้เขาห่วงเรื่องอะไรอีกอะหนูไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตลูกหนูไม่ได้ คุณแม่อยากให้เขากลับมาไหมถ้าเขายังอยู่คุณแม่อยากให้เขากลับมาแม่บอกเขาหน่อยเผื่อเขาเห็นแม่ในทีวี เขารีบติดต่อกลับมาแม่นะคะ ให้รีบติดต่อกลับก็พอจะได้ไปรับ แค่อยากรู้ว่า อยู่ที่ไหนถึงแม้ไม่อยากให้ใครรู้ใช่ไหมติดต่อแม่ก็ได้ค่ะ ด้านนายสิริชัยสามีของน้องนุ่นกล่าวว่า อยากให้น้องนุ่นกลับมาตนเลิกน้อยใจเรื่องพวกนี้ได้แล้ว ถือว่าเห็นแก่ลูกเพราะเวลาทะเลาะกันก็จะออกจากบ้านไปแบบนี้เสมอ แต่ครั้งนี้หนีไปเพราะว่าตนพูดประชด และไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไง ซึ่งตนจะเป็นฝ่ายง้อน้องนุ่นตลอดตั้งแต่มีลูก เวลาทะเลาะกันน้องนุ่นก็จะมีการจิกหัวตนบ้าง มีตีคืนบ้าง แต่ตนก็ยอมมาตลอด ซึ่งเคยมีทะเลาะถึงขั้นลงไม้ลงมือเลือดตกยางออกกัน แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอีกเลย เคยแจ้งความไว้นานแล้ว จนเป็นคดีติดตัวของตนในคดีทำร้ายร่างกาย เขากลับมา ให้เลิกน้อยใจอะไรพวกนี้ได้แล้ว เห็นแก่ลูกอะทุกครั้งที่ทะเลาะก็จะออกจากบ้านไปแบบเนี้ยเสมอ แต่ครั้งเนี้ยออกไปเพราะว่าผมประชด แล้วไม่รู้ว่าตอนเนี้ยจะติดต่อเขายังไงด้วย ให้สัญญาไหมว่ากลับมาคราวเนี้ยจะไม่มีเรื่องของระแหงแบบนี้ เพราะว่ามีลูกมีเต้าด้วยกันแล้ว มันน่าจะดีขึ้นนะพี่ว่า ก็ฟังตามที่เสียงที่สารวัตรเขาคุยเลยก็คือผมเนี่ยเป็นฝ่ายง้อตลอดตั้งแต่มีลูกมา เนี่ย ตามหลักฐานในแชทเนี่ย โทษนะคะ แล้วน้องนุ่นก็เคยทำร้ายคุณไหมอ่ะ มีจิกหัวอยู่บ้าง มีตีคืนบ้าง แต่ผมก็ยอมเข้ามาตลอด แล้วเราอ่ะเคยทำเขาอ่ะ ใช่ แต่เขาเป็น เคย คน ทำเขาอ่ะ แรงสุดอ่ะประมาณไหน ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายทำร้ายกันอ่ะ ปากแตกเลือดตกยางออก ตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้ทำเลย มีการแจ้งความไหม มีครับเคยมี แจ้งไว้ที่ไหน นุ่นไปแจ้งไว้นานแล้ว ตอนนั้นมันก็เป็นคดีติดตัวผมเลยคดีทำร้ายร่างกายเขา